สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะเราสองคนนะคะวันนี้นะคะหลิวและก็พี่ขานนะคะจะมีเทคนิคดีๆใช่ไหมคะพี่ขานวันนี้มาแนะนำใช่ค่ะวันนี้เรามีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องยางมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะน้องหลิวจัดการเลยค่ะค่ะก็เกี่ยวกับสัญญาณเตือนนะคะว่าวันเวลาที่เราจะเปลี่ยนยางรถน่ะจะเปลี่ยนตอนไหนใช่แล้วล่ะค่ะหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าจะเปลี่ยนยางตอนไหนดีนะมีระยะเวลาการเปลี่ยนยางเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เช่นบางคนก็จะสงสัยหรือว่าตั้งคำถามไว้ที่ว่าวิ่งครบ 50,000 กิโลแล้วเปลี่ยนยางดีไหมนะหรือว่าใช้รถไปสักประมาณ2 หรือ 3 ปีนั้นควรเปลี่ยนยางยังไงดีอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเทคนิคดีๆมาฝากคุณลูกค้านะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะเชิญค่ะค่ะสำหรับเทคนิคข้อแรกเลยนะคะก็คือตรวจเช็คง่ายๆสำหรับหน้ายางและก็สะพานยางนะคะลูกค้าในส่วนของผู้หญิงนั้นนะคะไม่ต้องตกใจและก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าสะพานยางนั้นอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะรถยนต์ทุกเส้นมีตัวบอกสภาพดอกยางอยู่แล้วซึ่งจะอยู่ที่ร่องตรงกลางของยางมีลักษณะเป็นเส้นนวลคล้ายสะพานที่เชื่อมร่องดอกยางให้ติดกันซึ่งถ้าดอกยางของเรานั้นอยู่ในระดับเดียวกันกับตัวสะพานยางแล้วตอบได้ทันทีว่าถึงเวลาแล้วที่ควรเปลี่ยนยางแล้วค่ะเทคนิคข้อที่2พบความผิดปกติที่ภายนอกของยางเช่นแก้มยางแตกมีรอยร้าวข้อนี้สามารถตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่าของตัวเองพยายามหมั่นตรวจสอบกันอยู่เสมอนะคะถ้าหากพบเห็นรอยร้าวหรือแตกร้าวต้องรีบเปลี่ยนยางโดยด่วนเพราะอาจเป็นสาเหตุให้ยางระเบิดได้เมื่อขับรถด้วยความเร็วค่ะเทคนิคที่3นะคะก็คือหน้ายางแข็งกระด้างนะคะโดยทั่วไปนะคะหน้ายางใหม่นะคะหน้ายางจะนิ่มนะคะเวลาเบรกและเข้าโค้งได้ดีค่ะถ้าหากว่าหน้ายางหมดอายุนะคะระยะเบรกก็จะไม่ดีเหมือนที่เคยเบรกมาก่อนนะคะแล้วก็หน้ายางก็จะเริ่มแข็งนะคะซึ่งอาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ค่ะนะคะแล้วก็มาดูในส่วนวิธีการตรวจเช็คนะคะว่าจะเช็คหน้ายางยังไงนะคะวิธีง่ายๆเองค่ะเรามารับชมพร้อมกันเลยค่ะมือลองจิกลงบนหน้ายางถ้าหากจิกลงไปแล้วไม่ทิ้งรอยเล็บแสดงว่าหน้ายางหมดอายุแล้วคุณอาจต้องเปลี่ยนยางใหม่เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะเทคนิคที่4อายุของยางสังเกตง่ายๆบนแก้มยางค้นหาวงรีที่มีเลข4หลักอยู่ด้านในซึ่งตัวเลข4ตัวนี้มีความหมายคือ2หลักแรกบอกถึงสัปดาห์ที่ผลิตในปีนั้นและ2ตัวถัดมาบอกปีคศที่ผลิตโดยทั่วไปนั้นยางรถยนต์มีอายุการใช้งาน5ปีนั่นหมายความว่าคุณควรตัดสินใจเปลี่ยนยางใหม่ค่ะเทคนิคที่5บาดแผลของยางโดยปกติทั่วไปเมื่อเกิดยางรั่วซึมส่วนใหญ่ลูกค้าหลายคนจะวิ่งเข้าไปหาร้านปะยางเพราะว่าราคาถูกกว่าการเปลี่ยนยางทั้งเส้นแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าการปะยางจะใช้ได้กับทุกบาดแผลหรือทุกกรณีไปเพราะการปะยางนั้นควรทำกับบาดแผลเล็กๆที่เกิดรอยรั่วไม่เกิน 0.6 มิลลิเมตรและเกิดขึ้นบริเวณหน้ายางเท่านั้นโดยแผลนั้นต้องไม่ไปทำลายโครงสร้างของยางภายในซึ่งตรงส่วนนี้อาจจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าภายนอกอาจจะต้องถอดยางออกมาดูท้องยางภายในซึ่งมีหลักสังเกตเบื้องต้นง่ายๆคือเมื่อขับรถด้วยความเร็วประมาณหนึ่งแล้วมีอาการพวงมาลัยสั่นผิดปกติไปจากเดิมแม้จะกระทำการถ่วงล้อมาเป็นอย่างดีแล้วก็ตามส่วนบริเวณแก้มยางไม่แนะนำให้ปะเพราะความแข็งแรงของวัสดุที่มาใช้ในการปะนั้นไม่สามารถยึดเหนี่ยวได้อย่างแข็งแรงและอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดการระเบิดของยางได้เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมเทคนิคง่ายๆของเราไปแล้วนั้นนะคะในส่วนของคุณลูกค้านะคะอย่าลืมกลับไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบดูว่ารถของลูกค้านั้นมีรอยแตกร้าวรอยรั่วหรือเปล่านะคะในส่วนของยางนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรา2คนก็ต้องขอลาไปก่อนหรือว่าน้องหลิวมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะก็มีค่ะก็คือนะคะหากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอยากออกรถใหม่นะคะสามารถโทรมาติดต่อสอบถามเรา2คนได้นะคะจะทิ้งเบอร์ไปให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรา2คนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย